แล้วครับตอนนี้บ่าย2 โมงครับผมฟ้ามืดมาแล้วจะยังไงเดี๋ยวติดตามกันครับอยู่แน่นอนหวดแล้วกินเหมือนตะเพียนเขาอยู่ไหมครับไม่อยู่ครับอยู่หางแดงอีกแล้วหางแดงครับหางแดงได้โชว์ น่าจะอยู่น่าจะอยู่พี่โอ้ยังไม่ลงเลยกินนะเจ้าช้าไปลงซัดเลยนะครับไปแล้วพี่โอ้โอ้หนักเลยทั้งโกงครับจัดครับหนักเยอะครับเยอะก้อนไหมครับโอ้ตะเพียนว้าวปลาทูครับได้ปลาทูเหมือนเขาแล้วครับ มาแล้วครับปลาทู ได้ปลาทูเหมือนเขาครับ สวยงาม แจ่มได้ทอดตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่อีกมุมหนึ่งนะครับ นี่ที่เดิมแล้วครับนภัสอยู่ครับ ตอนนี้ต้องแยกกัน เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ อยู่อะโอ้ ได้แล้วครับ ติดกล้องมาแล้ว โชว์ดิ ไม่ชัดไม่เห็นนะ
ร์จเลยกำลังจะเก็บไปนู่นนะ อื้อหือตัวเดียวคุ้มค่า ครับผมมาแล้ว ย้ายมาทางนี้ดีกว่า เหยียบเลยเหยียบเลยครับโย เออระวังหืมใส่สวยใส่สวย ได้อยู่โล เก็บไปนู่นเลย หึ กำลังจะเก็บก็พอสายมา ครับผมกำลังจะย้ายครับ ชาร์จผมเต็มปากเลยครับ
ครับผมตอนนี้เป็นเวลา4 โมงครึ่งแล้วนะครับกำลังเก็บของกลับกันครับมาพัดพานทะเลครับมาครับจิวตัวนี้ ครับผมผลงานวันนี้ครับ เป็นตะเพียนกับปลาแรดนะครับ1 ตัวพอได้กับข้าวครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนภัสเดี๋ยวแกจะลงช่องพานทะเลนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันครับผม